เคยคิดกันไหมคะว่ากล้องหลักเคยคิดกันห้องหลักเอาไว้เคยคิดกันไหมคะว่าห้องน้ำเนี่ยส่งผลต่อการเงินเราขนาดไหนสวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ Talk Sense by Our Diary นะคะวันนี้เราก็อยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติเลยแล้วก็อยากจะคุยเรื่องแบบความเป็นธรรมชาติก็คือน้ำต่างๆนะคะคือต้องบอกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยคำว่าน้ำหมายถึงเงินทีนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็หมอดูฮวงจุ้ยส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องห้องน้ำสักเท่าไหร่ใช่เขาก็จะสนใจแค่แบบหน้าบ้านทิศไหนติดกระจกแปดเหลี่ยมอยู่แค่ไม่กี่อย่างดังนั้นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องเงินสำหรับมนุษย์ในบ้านก็คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำที่เราเอาไว้ใช้ขับถ่ายเอาไว้อาบน้ำเนี่ยเหรอเพราะว่าคนโบราณเขาถือว่าน้ำคือทรัพย์เขาถึงได้บอกว่าให้หน้ามีน้ำเพราะว่าจะได้น้ำมาจะได้มีทรัพย์ทีนี้เวลาเราพูดว่าน้ำในบ้านเนี่ยมันก็จะมีน้ำที่ออกทางท่อที่เราทิ้งใช่ไหมคะเดรนกับอีกอันนึงก็คือน้ำจากหลังคาซึ่ง EP น้ำหลังคาเนี่ยเราเคยทำไปแล้วว่าแบบถ้าเราอยากจะให้มันมีเกิดทรัพย์ในบ้านหรือว่าเงินไหลออกนอกบ้านก็ขึ้นอยู่เกี่ยวกับหลังคาก็ใครที่ยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะแต่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำในห้องน้ำนะคะคือหลายคนน่ะตอนนี้ด้วยความที่เจอพิษเศรษฐกิจจากโควิดนะคะก็เราปกติเราไม่ทำให้แต่เราให้ความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าตอนนี้เราอยากช่วยนะคะก็คือหน่อยก็คืออย่างน้อยมันจะได้ทำให้เขาเก็บเงินได้อย่างน้อยปัญหาก็น้อยลงนะคะทีนี้ก็ต้องบอกว่าห้องน้ำเนี่ยโถส้วมต้องหันขนานถนนถ้าเป็นบ้านนะคะไม่ใช่ร้านค้าต้องหันขนานถนนเท่านั้นทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้หันขนานถนนแล้วอยากทำให้ตัวเองมีปัญหาเรื่องเงินน้อยหน่อยเอาไปซื้อพรมถูกๆก็ได้แล้วก็มาตัดให้มันเป็นรูปเกือบม้าเดี๋ยวให้แปะภาพให้นะคะกรณีที่โถส้วมผิดนะคะแต่ถ้าเกิดโถส้วมไม่ผิดเนี่ยก็ไม่ต้องเดือดร้อนเพียงแต่ว่าสีของห้องน้ำก็มีผลนะคะเดี๋ยววันนี้จะให้การ์ดบอกสีที่สมควรอยู่ในห้องน้ำที่จะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินน้อยที่สุดห้องน้ำเท่านั้นนะคะไม่ใช่การ์ดบอกสีไปแล้วไปใช้ทั่วบ้านไม่ได้นะไม่ได้นะใช้ได้ในห้องน้ำเท่านั้นสามารถใช้ได้ห้องน้ำทั้งบ้านเลยก็คือห้องน้ำรับแขกห้องน้ำคนลูกชายลูกสาวตัวพ่อตัวแม่คือใช้ได้ทุกห้องน้ำเลยใช่แต่ขอให้ในห้องน้ำเท่านั้นที่อื่นไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะสีพวกนี้อันตรายมากนะคะมันทำให้คุณล้มละลายได้เลยดังนั้นขอความกรุณาใช้แค่ในห้องน้ำนะคะทีนี้ก็ต้องสอนวิธีบวกก่อนต้องสอนบวกก่อนก็คืออย่างที่เรารู้กันนะคะเวลาที่เราจะคำนวณบ้านเลขที่อย่างเงี้ยค่ะเราเอาบ้านเลขที่มาบวกกันถ้าสมมุติว่าคุณเป็นบ้านเดี่ยวปกติเนี่ยค่ะคุณสามารถเอาเลขมาบวกได้ทั้งหมดเลยอย่างเช่นนะคะบ้านเลขที่11/12ทีนี้11/12ที่เราต้องทำก็คือเอา1 11ด้านหน้ามาบวกกันได้2ใช่ไหมคะแล้วก็บวก/12เข้าไปก็คือบวกตัวเลขหลักบวกตัวเลข1ดิจิตก็คือหลักเดียวให้หมดก่อนนะคะก็จะเป็นเลข1บวกเลข1บวกเลข1บวกเลข2ก็จะเป็น1 2 3 4 5ใช่ไหมคะพอมันบวกกันได้5อย่างเงี้ยก็คือผลลัพธ์ได้5ก็เดี๋ยวรอฟังว่าถ้าการบอกว่าบ้านที่ผลรวมได้5เนี่ยต้องใช้สีอะไรก็สามารถใช้สีนั้นในห้องน้ำได้แต่ถ้าคุณเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นหรือว่าถ้าเป็นแฟลตอะไรอย่างเงี้ยที่มีคนอยู่อาศัยในตึกหนึ่งเยอะๆเนี่ยค่ะส่วนมากพวกนี้ค่ะเขาจะมีห้องเลขตึกแล้วก็มีสแลชเลขห้องของตัวคุณเองซึ่งคนส่วนมากก็ยังสับสนอยู่ว่าต้องเอามาบวกกันหมดเหมือนกับบ้านเดี่ยวปกติไหมคำตอบก็คือคุณใช้แค่เลขด้านหน้าเลขตัวตึกด้านหน้าจริงๆนะคะอย่างเช่นคอนโด507/11แสดงว่าคุณอยู่ห้องที่11ถูกไหมคะแต่ว่าเลขคอนโดคุณคือ507เพราะฉะนั้นที่คุณต้องเอามาบวกก็คือเลข5บวกเลข0บวกเลข7ได้12ถูกไหมคะพอได้12แล้วก็เอาเลข1กับเลข2มาบวกกันกลายเป็น3แสดงว่าห้อง507/11เนี่ย
ต้องดูผลลัพธ์เลข3ทีนี้นะคะถ้าใครยังฟังแล้วแบบงงๆอยู่ว่าฉันต้องใช้ผลลัพธ์อะไรสามารถย้อนกลับไปดูตรง EP ไหว้เจ้าที่ได้นะคะ ตรงนั้นจะสอนละเอียดกว่านี้ตรงนี้ก็ขอแบบเร็วๆแล้วกันเนาะเราจะได้ไปคุยกันได้เลยก็คือสีที่เราจะแนะนำเนี่ยค่ะก็จะทำให้คุณมีปัญหาน้อยลงในบ้านพูดอย่างนี้ ปัญหาเรื่องเงินนะบอกได้เลยว่าจะทำให้มีปัญหาในบ้านน้อยลงใช่ก็คือแบบสมมุติว่าคุณไม่รู้ทางออกว่าจะหาเงินยังไงหรือว่าที่ร้านมีปัญหาจังเลยเดี๋ยวมันจะมีทางออกมาช่วยให้นะคะก็ถ้าผลลัพธ์นะคะรวมกันได้เลข1หรือเลข9นะคะให้คุณใช้สีแดงนะคะก็โทนสีแดงทั้งหมดเลยใช่นะคะต่อไปถ้าเป็นอะไรก็ได้นะอยู่ในห้องน้ำมาเป็นอะไรก็ได้จะเป็นขันเป็นอะไรเอาดอกไม้ไปตกแต่งตุ๊กตาไปวางผ้าอย่าเป็นผ้าขนหนูก็พอเพราะผ้าขนหนูไม่ได้อยู่ในห้องน้ำอย่างเดียวต่อไปนะคะถ้าผลลัพธ์รวมกันได้2นะคะให้คุณใช้สีเขียวค่ะสีเขียวเข้มเขียวอ่อนอันนี้ได้หมดนะคะต่อไปถ้าเป็นผลลัพธ์รวมกันได้3นะคะสามารถใช้ได้สีขาวสีครีมหรือว่าสีเหลืองได้3โทนเลยแต่ว่ามันก็เป็นโทนอ่อนๆอย่างเงี้ยนะคะต่อไปนะคะถ้าเป็นสีถ้าสมมติว่าผลลัพธ์รวมกันได้4นะคะก็คือบวกกันได้4หรือผลลัพธ์รวมกันได้7นะคะ4กับ7นะคะให้คุณใช้สีชมพูหรือว่าสีม่วงนะคะต่อไปนะคะถ้าผลลัพธ์รวมกันได้เลข5นะคะให้คุณใช้สีส้มแต่ส้มเนี่ยต้องส้มนะไม่ใช่แบบออกไปแดงดีกว่าเพราะถ้าคุณส้มไปแดงเนี่ยถ้ามันกลายเป็นสีแดงปุ๊บจากที่จะมีปัญหาเรื่องเงินกลายเป็นว่าเงินหายทีก้อนใหญ่เลยนะคะอันนี้เรื่องใหญ่มากแต่ว่าถ้าบ้านเลขที่ที่ตก1กับ9เนี่ยคุณใช้สีส้มส้มออกแดงหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าสีแดงบ้านนั้นมันไม่ได้ทำลายเรื่องเงินแต่ว่าสีแดงสำหรับบ้านเลขที่5เนี่ยอย่าไปแตะต้องมันในห้องน้ำนะคะขอเตือนไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมีคุณผู้ชมบางท่านอาจจะแบบว่าก็สีนี้มันสีแดงฉันก็ไปวางไว้ในห้องน้ำแต่จริงๆน่ากลัวมากต่อไปนะคะถ้าผลลัพธ์รวมกันได้6นะคะก็ชอบเลยพวกผู้ชายเทาดำน้ำตาลนะคะพวกแบบปูนล้อเปลี่ยนบ้านเลขที่กันสีเทาอะไรอย่างนี้นะคะสุดท้ายนะคะถ้าผลลัพธ์รวมกันได้8นะคะให้คุณใช้สีฟ้าน้ำเงินก็พูดง่ายๆทั้งโทนนะคะก็สามารถใช้ได้ก็ฝากไว้อันนี้ก็คือเอาไว้ช่วยโควิดจริงๆใช่มันคุณจะเห็นผลเลยแต่ก็ต้องเตือนก่อนว่าภายใน3เดือนนะคะอะไรที่เป็นช่วงดีท็อกอะไรที่ไม่ดีก็จะโชว์มาให้แต่เมื่อโชว์แล้วมันจะมีทางออกให้เรานะคะไม่เลวร้ายมากดังนั้นก็ฝากไว้พี่อ๋อเชื่อว่าเทปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้โควิดเซฟเงินได้หรือปัญหาเรื่องอย่างสิ่งที่เราแนะนำกันก็มองว่ามันไม่ต้องไปทุบบ้านไม่ต้องทำอะไรแค่มันแค่แบบของตกแต่งหรือว่าสิ่งที่เราใช้แค่ใช้เงินต่ำกว่า100 บาทไปซื้อผ้าขนหนูผืนละ20ก็ยังได้นะคะถ้าใครชอบกันก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะคะคนที่แบบเขามีปัญหาเรื่องเงินอยู่หรือแบบอะไรเงี้ยเขาจะได้เข้ามาดูแล้วเขาสามารถเป็นวิทยาทานแชร์ต่อได้นะคะ